บนโซเชียลแชร์ว่ามีวิธีการตรวจหามะเร็งจากการตรวจเลือดซึ่งสามารถบอกได้ถึงชนิดมะเร็งหรือบอกได้ว่าเป็นมะเร็งที่อวัยวะใดชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์โรคมะเร็งที่โรงพยาบาลตำรวจครับมีวิธีตรวจเลือดหามะเร็งได้จริงไหมครับการตรวจเลือดมะเร็งที่ปัจจุบันชอบพูดถึงกันบ่อยๆคือเรื่องของการตรวจสารค่าบ่งชี้ตัวมะเร็งนะคะจริงๆก็ส่วนใหญ่เราจะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคแล้วเราก็ใช้สารตัวบ่งชี้มะเร็งเนี่ยในการที่จะใช้ติดตามการรักษามากกว่าการตรวจเลือดแบบนี้บอกชนิดมะเร็งได้เลยไหมครับค่าหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเป็นสำหรับแต่ละอวัยวะค่ะค่าบ่งชี้ตัวมะเร็งก็จะมีหลายตัวเช่น CA125 CEA อัลฟาพีโตโปรตีนซึ่งถ้าในเกี่ยวกับมะเร็งบางตัวที่เป็นมากๆก็เกิดขึ้นได้แต่สารค่าตัวบ่งชี้พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความจำเพาะและมีความไวค่อนข้างต่ำสารค่าตัวมะเร็งเนี่ยนอกจากสูงขึ้นในภาวะที่เป็นโรคมะเร็งเราเนี่ยยังมีภาวะอื่นๆที่สามารถให้สูงขึ้นได้เช่นอวัยวะนั้นมีการอักเสบหรือมีการติดเชื้อก็สามารถที่จะทำให้เกิดสารค่ามะเร็งที่สูงขึ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เรามักจะใช้ในการที่ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยแล้วก็ใช้สารตัวนี้เนี่ยเป็นการที่จะติดตามการรักษามากกว่าที่จะใช้เป็นการวินิจฉัยใช้ตรวจคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งได้หรือเปล่าครับยังไม่สามารถที่จะใช้เป็นการวินิจฉัยหรือตรวจคัดกรองได้เนื่องจากมีความไวค่อนข้างต่ำแล้วก็มีความจำเพาะค่อนข้างต่ำปัจจุบันเลยจริงๆก็คือยังไม่ได้ใช้ในการตรวจคัดกรองยังไม่แนะนำในการที่จะเข้าไปตรวจสารค่าบ่งชี้ตัวมะเร็งถ้าเราไม่มีความเสี่ยงใดๆนะคะหรือว่าไม่ได้เป็นอายุกลุ่มเสี่ยงแล้วที่เขาบอกตรวจคัดกรองมะเร็งจากผลเลือดได้ล่ะครับคือปัจจุบันนี้มันอยู่ในระหว่างการศึกษาวิจัยนะคะจะเป็นการตรวจเลือดที่หาตัวเชื้อเซลล์มะเร็งหรือว่าตรวจยีนการกลายพันธุ์ของเชื้อเซลล์มะเร็งซึ่งในปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีใช้ในทางเวชปฏิบัติทั่วไปอยู่ระหว่างการศึกษาทดลองอยู่ซึ่งในอนาคตอาจจะมีถ้าอย่างนั้นปัจจุบันแพทย์มีวิธีตรวจหามะเร็งได้ยังไงบ้างครับปัจจุบันคงแนะนำในการตรวจคัดกรองมะเร็งตามช่วงอายุแล้วก็มะเร็งที่คัดกรองได้นะคะมะเร็งที่ตรวจคัดกรองได้ก็จะมีเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งปอดซึ่งมะเร็งแต่ละชนิดก็มีวิธีตรวจที่แตกต่างกันถ้าในมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเราก็จะตรวจคัดกรองในผู้ที่มีอายุประมาณ50 ปีขึ้นไปวิธีการตรวจคือการตรวจหาเลือดในอุจจาระหรือไม่ก็เป็นการส่องกล้องลำไส้ใหญ่มะเร็งปอดต้องเป็นคนที่มีภาวะเสี่ยงเช่นในคนที่อายุ55 ปีขึ้นไปแล้วก็มีประวัติการสูบบุหรี่ก็จะเป็นการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มะเร็งเต้านมส่วนใหญ่ก็จะตรวจคัดกรองในผู้หญิงอายุ40 ปีขึ้นไปการตรวจคัดกรองเนี่ยถ้าในแบบทางการแพทย์ก็คือการตรวจแมมโมแกรมแล้วก็ตรวจอัลตราซาวด์จริงๆก็สามารถที่จะตรวจด้วยตัวเองได้หากตรวจพบว่ามีก้อนผิดปกติก็สามารถที่จะมาให้แพทย์ตรวจซ้ำอีกทีนึงในผู้หญิงก็จะเป็นมะเร็งปากมดลูกก็สามารถตรวจคัดกรองได้โดยการตรวจภายในแล้วก็การตรวจแปปสเมียร์ทุกๆปีไม่มีอาการก็ต้องไปตรวจด้วยเหรอครับไม่จำเป็นต้องรอให้มีอาการค่ะถ้าเผื่อว่ามันถึงช่วงเวลาที่ต้องคัดกรองตามมาตรฐานก็สามารถที่จะเข้าไปปรึกษาแพทย์ได้เลยหรือถ้าเผื่อว่ามีประวัติครอบครัวก็อาจจะตรวจอายุต่ำลงมาหน่อยแต่หากมีอาการผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์คนที่มีอาการที่ชวนสงสัยเช่นน้ำหนักตัวลดลงผิดปกติหรือว่ามีอาการท้องผูกสลับท้องเสียมีอาการไอเรื้อรังมีเลือดออกทางช่องคลอดหรือว่าทำได้ก้อนผิดปกติแล้วก็ก้อนโตขึ้นค่อนข้างรวดเร็วอันนี้ก็ควรปรึกษาแพทย์สรุปแล้วเรื่องตรวจเลือดบอกชนิดมะเร็งนี่เป็นยังไงครับสารค่าบ่งชี้มะเร็งค่ะก็ไม่ได้ใช้ตรวจคัดกรองในปัจจุบันที่เราใช้กันในทางการแพทย์ก็คือใช้เพื่อร่วมกับการวินิจฉัยแล้วก็ร่วมการติดตามการรักษามากกว่าเพราะฉะนั้นในคนทั่วไปก็ไม่ได้แนะนำให้ตรวจค่าบ่งชี้สารมะเร็งนอกจากตรวจสุขภาพการหมั่นดูแลสุขภาพให้แข็งแรงก็ช่วยให้ห่างไกลโรคภัยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์